ครับสำหรับหัวข้อต่อไปคือรูปแบบของหลักสูตรนะครับรูปแบบของหลักสูตรจากหลักเกณฑ์ความแตกต่างของหลักสูตรอาจจำแนกหลักสูตรได้แบบ8รูปแบบดังนี้ครับ 1. รูปแบบตามเนื้อหาวิชาหรือแบบรายวิชาเป็นหลักสูตรที่เก่าที่เน้นการถ่ายทอดเนื้อหาวิชาเป็นหลักต้องการให้ผู้เรียนรู้เนื้อหาความรู้ต่างๆโดยจัดแยกออกเป็นรายวิชาย่อยๆถ่ายทอดโดยวิธีการบรรยายครูเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอนนักเรียนไม่มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นหรือการวัดประเมินผลใช้วิธีการวัดความจำเป็นส่วนใหญ่หลักสูตรนี้เน้นการสอนหนังสือมากกว่าการสอนคนหลักสูตรแบบสัมพันธ์วิชามีพื้นฐานมาจากหลักสูตรแบบรายวิชาเนื่องจากผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ได้น้อยเพื่อแก้ไขปัญหานี้จึงนำเนื้อหาวิชาต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกันจัดไว้ด้วยกันแต่ยังคงมีเอกลักษณ์ของแต่ละวิชาอยู่เช่นเดิมการเรียนการสอนเน้นครูเป็นศูนย์กลางเน้นการสอนแบบสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกันทำให้ครูมีโอกาสวางแผนร่วมกันการวัดผลจะมุ่งวัดด้านเนื้อหาวิชาและพัฒนาสติปัญญาเป็นสำคัญหลักสูตรแบบผลวิชาหรือสหสัมพันธ์มีจุดมุ่งหมายจะผสมผสานเนื้อหาวิชาที่มีลักษณะใกล้เคียงกันให้มีความสัมพันธ์ระหว่างวิชามากขึ้นด้านการสอนยึดการบรรยายวัดผลจะเน้นการวัดความรู้ด้านเนื้อหาวิชาและพัฒนาสติปัญญาเป็นสำคัญหลักสูตรกิจกรรมและประสบการณ์ต้องการแก้ไขข้อบกพร่องของหลักสูตรแบบรายวิชาเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงการวัดผลให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวผู้เรียนมีส่วนร่วมในการวางแผนและแก้ไขปัญหาในด้านการเรียนโดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแต่ผู้เรียนได้เนื้อหาวิชาน้อยเพราะเสียเวลากับการทำกิจกรรมมากหลักสูตรเพื่อชีวิตและสังคมหลักสูตรนี้จะยึดเอาสังคมและชีวิตของเด็กเป็นหลักเพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงครูก็มีบทบาทหน้าที่ในการให้คำแนะนำจะเน้นการพัฒนาการด้านผู้เรียนในทุกด้านโดยมีข้อดีคือสนองต่อความต้องการในการดำรงชีวิตของผู้เรียนในด้านสังคมแต่มีข้อจำกัดตรงที่หลักสูตรขาดความสมบูรณ์ในเนื้อหาสาระวิชาหลักสูตรแกนกลางหลักสูตรแกนกลางจะส่งเสริมการเรียนที่มีความสัมพันธ์กับประสบการณ์ของผู้เรียนต้องเรียนเป็นความรู้หลักส่วนหนึ่งและส่วนเลือกอีกส่วนหนึ่งหลักสูตรแบบนี้จะกำหนดวิชาใดวิชาหนึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนวิชาเกณฑ์เป็นวิชาสำคัญของหลักสูตรเน้นการผสมผสานของความรู้หลายๆวิชาโดยมีข้อดีคือมีการผสมผสานทางด้านการเรียนรู้เกี่ยวพันกับชีวิตและความสนใจของผู้เรียนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสนใจศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านต่างๆแต่มีข้อจำกัดหลายอย่างเช่นใช้งบประมาณมากเพราะต้องเรียนปฏิบัติมากขึ้นจึงทำให้เกิดความยุ่งยากได้หลักสูตรเอกภาพจัดเนื้อหาสาระตามความเหมาะสมของผู้เรียนขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้เรียนของผู้สอนที่จะวิเคราะห์ตามระดับสติปัญญาของผู้เรียนสามารถเรียนได้ด้วยตนเองโดยมีครูคอยให้คำแนะนำแต่ความสัมพันธ์ในภาพรวมของกลุ่มมีน้อยอาจจะมีผลได้ไม่เต็มที่หลักสูตรแบบบูรณาการจะรวบรวมประสบการณ์ต่างๆให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวโดยจะคัดเลือกมาจากหลายๆสาขาแล้วนำมาจัดกลุ่มเป็นหมวดหมู่เพื่อให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์ที่ต่อเนื่องการบูรณาการการสอนจะยึดตัวผู้เรียนเป็นสำคัญมุ่งให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงเน้นพัฒนาการในทุกด้านโดยเฉพาะความสามารถในการแก้ปัญหาขอบคุณครับ